ซุปก่อนอาหารอย่างอื่นเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องร่างกายให้พร้อมสำหรับอาหารหลักและจะต้องกินซุปให้หมดก่อนถึงจะสามารถกินอาหารอย่างอื่นได้เขาจะไม่กินอาหารทุกอย่างพร้อมกันค่ะได้โปรดอย่าถามเลยนะคะว่าทำไมถึงกินซุปก่อนทำไมไม่กินอาหารทุกอย่างพร้อมกันเพราะว่ากล้วยน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะรู้แต่ว่ามันคือวัฒนธรรมการกินของเขาแต่ละประเทศน่ะเขาก็มีวิธีการกินที่แตกต่างกันไปนั่นแหละค่ะพอดีเจอคำถามนี้เยอะเลยแอบเบื่อนิดนึงเอาละค่ะคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเวยจะมาสอนคุณน้าของอาริฟทำซูชิค่ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ